สวัสดีค่ะ InSport นะคะวันนี้เราจะใส่ล้อนะคะให้กับ Honda Odyssey กัน Jet Happy Wheel ของเรานะคะยังเหลืออยู่นิดหน่อยแต่ใกล้หมดแล้ววันนี้เราจะจัดเป็นคอบ18นะจ๊ะล้อจะเป็นรุ่น SA20R สเปคล้อจะเป็น18กว้าง8นิ้วครึ่งครับเศษ35นะคะค่ารู 114.3 ตัวนี้จะเป็นก้านวายส่วนฝาเนี่ยลูกค้าซื้อเพิ่มนะคะเพราะว่าฝาเดิมเนี่ยมันจะเป็นแบบนูนๆหน่อยนึงอันนี้เขาซื้อแบบเป็นฝาแบนๆนะคะเปลี่ยนใส่จะได้ดูแบบฉกเฉี่ยวมากขึ้นนะคะตัวล้อเนี่ยมีโครเมี่ยมบางๆหน้าล้อนะจ๊ะตอนนี้เนี่ยยังมีโปร 29,000 บาทอยู่นะคะหมดเขตสิ้นเดือนนี้หลังจากสิ้นเดือนนี้แล้วจะปรับราคาเพิ่มขึ้นอีกชุดละ 4,000 บาทนะคะรีบมาจัดกันนะคะแล้วก็อันนี้เนี่ยในชุดของ 29,000 บาทเนี่ยจะมีฝากลางแล้วก็จุกลมให้เพิ่มเติมน้อนเหล็กเรแบบมีการขโมยอย่างตอนนี้น้อนเหล็กเรก็ชุดละ 2,100 บาทนะคะยังไม่รวมส่งถ้าส่งเคอรี่หรือว่าส่งแฟด XS ก็จะอยู่ที่ 2,200 บาทอย่างอันนี้เพิ่มปรับกันสั่น 1,064 วงนะจ๊ะติดตั้งรัดกับยางเดิมอย่างยางเดิมวันนี้ที่เราจะติดตั้งกันก็จะเป็นไซส์225/50/18นะคะเราไปติดตั้งกันดีกว่าเราไปชมนะจ๊ะใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Odyssey เป็นล้อ18คูณ8นิ้วครึ่งแล้วเศษ35นะคะดูตรงนี้เนี่ยไม่ล้นเลยนะคะพอดีซุ้มแบบเป๊ะๆ เลยรถดำล้อสีนี้นะคะ WBC ไม่ได้โจมลงไปกับตัวล้อหรือว่าตัวยางเลยนะคะดูดูโคตรอีกต่างหากนี่ยางเดิมนะคะเปลี่ยนฝาเพื่อความเสียวฝาเพิ่มขึ้นนะคะเหมือนในวิดีโอจะล้นนิดหนึ่งใช่ไหมแต่จริงๆแล้วอ่ะไม่ล้นเลยคอนเฟิร์มมากๆที่สำคัญนะคะไม่ติดซุ้มด้วยนะคะจำเจิมนั่งเป็นรถเต็มรถก็ไม่ติดแน่นอน 100% เรียบร้อยแล้วสอบถามนะคะหาล้อใส่กับรถนะคะปรึกษาได้เลยนะสั่งซื้อหรือสอบถามเพิ่มเติมที่ InSport นะคะเบอร์โทรศัพท์0876667777หรือ@ ID @ NSPORTS นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ